4 เดือนกว่าเนี่ยผมเลี้ยงกุ้ง20 บ่อผมได้อะไร20 ล้านนะ 4 เดือนเนี่ยทำประมงกันทุกบ้านเลยนะเนี่ย นี่เขาไปเก็บหอยเนี่ยเก็บหอยแครงวันหนึ่งเป็นพัน พอเข้าไปเที่ยวข้างในได้ไหม ค่ะเชิญเลยค่ะ ได้ข่าวว่าร้านดัง ดังนี่น่าจะดังทั้งลำโพงแหละ อ๋อมันกินหมดเลยเหรอฮะปลาหมอคางดำ กินหมดแล้วฮะปราบไม่ได้แล้วทางนู้นเขามาเช่าที่เลี้ยงแล้วปล่อยออกคลองแล้วพอออกทะเลเผื่อทางการจะรู้ก็เป็นปีจบแล้ว อย่ามาจีบพ่อหนูนะ ลิง ไหนไหน นี่ เอ้ยลุงไปเถอะ เอามาแล้วเนี่ยมา ลุงไปเถ เอา อะ มาเอานี่มา นี่ เฮ้ย ลุงไปเถอะ นี่ ไปลุงลุงลุง